ยุคไวกิ้งคือช่วงคริสตศตวรรษที่8ถึง11หรือราวปีค.ศ. 793ถึง1066ซึ่งเป็นช่วงที่ดินแดนสแกนดิเนเวียได้แก่นอร์เวย์สวีเดนและเดนมาร์กในปัจจุบันมีประชากรที่เรียกว่าชาวนอร์สอาศัยอยู่ท่ามกลางภูมิประเทศที่โหดร้ายทั้งป่าทึบภูเขาสูงและชายฝั่งทะเลโดยมีกลุ่มคนที่เรียกว่าชาวไวกิ้งออกเดินเรือสู่ดินแดนไกลโพ้นเพื่อปล้นสะดมและสู้รบจากการค้นพบทางโบราณคดีเผยว่าชาวไวกิ้งไม่ได้เป็นเพียงนักรบและโจรสลัดแต่เป็นนักสำรวจพ่อค้านักศิลปะและนักเดินทางที่เชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตกเข้าหากันก่อนยุคโลกาภิวัตน์หลายศตวรรษคลิปนี้อับดุลไททูบจะรวบรวม8การค้นพบทางโบราณคดีที่พลิกความเข้าใจของมนุษยชาติว่าโลกในอดีตนั้นลึกซึ้งกว่าน่าประหลาดใจกว่าและมีความเป็นมนุษย์มากกว่าที่เราเคยจินตนาการ1. โอเซเบิร์กเรือไวกิ้งที่สวยที่สุดในโลกเรือไวกิ้งที่สวยที่สุดในโลกถูกค้นพบในปี 1904 ที่นอร์เวย์โดยคาดว่าสร้างราวค.ศ. 820 จากไม้โอ๊กแทบทั้งหมดยาว 26.5 เมตรกว้าง 5 เมตรมีช่องพาย 15 คู่รองรับฝีพาย 30 คนความเร็วสูงสุดราว 10 น็อตหัวเรือและท้ายเรือแกะสลักลวดลายสัตว์และมนุษย์อย่างประณีตจนนักวิชาการตั้งชื่อรูปแบบศิลปะว่าโอเซเบิร์กซึ่งกลายเป็นหนึ่งในสไตล์ศิลปะไวกิ้งที่สำคัญที่สุดภายในห้องฝังศพหลังเสากระโดงเรือพบโครงกระดูกผู้หญิง2คนอายุราว80ปีและ50ปีนักประวัติศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าผู้หญิงสูงอายุคือราชินีอาซาราชินีกึ่งตำนานจากยุคไวกิ้งของนอร์เวย์ช่วงประมาณค.ศ. ที่9และย่าของฮารัลด์แฟร์แฮร์กษัตริย์องค์แรกของนอร์เวย์ตามประเพณีไวกิ้งโดยบางคนเชื่อว่าเธอคือหมอผีหญิงผู้มีพลังทางศาสนาสูงสุดหลักฐานสำคัญคือรถม้าพิธีกรรมรถเลื่อนแกะสลักภาชนะดินเผารมทอมือและซากสัตว์บูชายันนับ10ตัวแม้โจรขุดสมบัติในยุคก่อนจะขโมยโลหะมีค่าไปหมดแล้วแต่สิ่งที่เหลือยังบอกเราได้มากกว่าทองคำทุกชิ้นตั้งแต่เรื่องราวคือการฝังศพบนเรือโอเซเบิร์กในนอร์เวย์ไม้โอ๊กที่ใช้สร้างเรือรักษาสภาพดีเพราะดินเหนียวกรดต่ำทำให้นักวิทยาศาสตร์ประกอบใหม่ได้ถึง 90-95% และนั่นทำให้โอเซเบิร์กกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการศึกษายุคไวกิ้ง 2. แลนโซเมโดหมู่บ้านไวกิ้งปี 1960 โลกยังเชื่อว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสคือชาวยุโรปคนแรกที่เหยียบแผ่นดินอเมริกาทว่านักโบราณคดีชาวนอร์เวย์ที่มีชื่อเสียงอย่างแอนเนอร์สตีเนอร์อิงสตาร์และเฮลเกอร์อิงสตาร์กลับไม่เชื่อพวกเขาอ่านมหากาพย์ไอซ์แลนด์โบราณที่บันทึกเรื่องราวการเดินทางสำรวจและตั้งถิ่นฐานในอเมริกาเหนือของชาวไวกิ้งที่บรรยายถึงวินแลนด์หรือดินแดนแห่งองุ่นบริเวณชายฝั่งตะวันออกของแคนาดาจึงออกเดินทางตามร่องรอยตามตำนานทั้งคู่จึงออกเดินทางค้นหาหลักฐานทางโบราณคดีโดยสอบถามชาวประมงท้องถิ่นที่นิวฟันแลนด์จนกระทั่งพบเนินดินรกร้างที่แลนโซเมโดสการขุดค้นดำเนินไป8ปีระหว่างปี 1961 ถึง 1968 เผยฐานอาคาร8หลังรูปแบบเหมือนบ้านนอร์สในนอร์เวย์และไอซ์แลนด์ทุกประการการหาอายุด้วยคาร์บอน 14 ระบุว่าสร้างขึ้นในปี 1021 หลักฐานที่พิสูจน์ชัดที่สุดคือเตาเผาเหล็กพร้อมตะกรันเข็มกลัดสำริดทรงวงแหวนกระสวยปั่นได้และเปลือกฟักทองบัตเตอร์นัทผลไม้ที่ไม่เคยขึ้นในนิวฟันแลนด์แต่ขึ้นได้เฉพาะทางใต้ไกลออกไปประมาณ700กิโลเมตรสะท้อนว่าชาวไวกิ้งสามารถเดินทางไกลโดยเรือได้แม้ชาวไวกิ้งจะละทิ้งที่นี่ไปนานแต่แลนโซเมโดได้เขียนประวัติศาสตร์ใหม่ว่าชาวไวกิ้งได้เดินทางไปถึงอเมริกาเหนือก่อนโคลัมบัสเกือบ500 ปี 3. หลุมฝังศพ BJ 581นักรบหญิงไวกิ้งในปี 1878 นักโบราณคดีเยลมาสโตเป้ขุดค้นหลุมฝังศพชื่อ BJ 581บนเกาะบีเยอร์เคพบอาวุธครบชุดของนักรบสถานะสูงดาบหอกขวานลูกธนูเจาะเกราะโล่2อันเกราะขี่ม้าตัวผู้1ตัวและม้าตัวเมีย1ตัวรวมถึงกระดานเกมยุทธศาสตร์ที่แสดงถึงความสามารถในการวางแผนทุกอย่างบ่งชี้ว่านี่คือผู้บัญชาการทหารระดับสูงจึงลงบันทึกว่านี่คือโครงกระดูกของนักรบชายอย่างไม่ต้องสงสัยจนกระทั่งเกือบ140 ปีต่อมาในปี 2017
ทีมนักวิทยาศาสตร์นำโดยชาร์ลอตต์ เฮเดนสเตียนา จอห์นสันส่งชิ้นส่วนกระดูกฟันและแขนไปวิเคราะห์ DNA ผลที่ได้ทำให้ทีมวิจัยต้องอ่านซ้ำหลายรอบเนื่องจากไม่พบโครโมโซม Y ในสารพันธุกรรมซึ่งหมายความว่าร่างในตำราฝังศพนักรบไวกิ้งที่อ้างอิงกันมาตลอดนั้นเป็นผู้หญิงงานวิจัยนี้ได้จุดชนวนถกเถียงทีมวิจัยโต้ว่าตำแหน่งวัตถุรอบร่างและการไม่มีสิ่งของที่เชื่อมโยงกับผู้หญิงใดเลยขัดแย้งกับข้อสงสัยทุกข้อจากหลุมศพกว่า 1,000 หลุมมีเพียง2หลุมที่มีอาวุธครบสมบูรณ์ที่สุดและ BJ581 คือหนึ่งในนั้นสิ่งนี้บอกเราว่าเราอ่านอดีตผ่านอคติของปัจจุบันมาตลอดเช่นเมื่อพบอาวุธสันนิษฐานว่าเป็นผู้ชายเมื่อพบเครื่องประดับสันนิษฐานว่าเป็นผู้หญิง 4. พระพุทธรูปแห่งเฮลโกพระพุทธรูปกลางดินแดนไวกิ้งปี 1954 นักโบราณคดีพบรูปปั้นสำริดสูง 8.4 เซนติเมตรนั่งขัดสมาธิบนบัลลังก์ดอกบัวมีดวงตาที่ 3 บนหน้าผากบนเกาะเฮลโกแหล่งโบราณคดีสำคัญของชาวไวกิ้งในทะเลสาบมาลาเรนประเทศสวีเดนผู้เชี่ยวชาญด้านพุทธศาสนศิลป์ระบุว่ารูปปั้นนี้ถูกสร้างขึ้นราวคศวรรษที่ 5-6 ณ พรมแดนปากีสถานอัฟกานิสถานร่องรอยสายหนังที่พันอยู่รอบคอบ่งชี้ว่ามันถูกพกเป็นเครื่องรางซึ่งอาจจะเป็นของพ่อค้าที่ต้องเดินทางนับพันกิโลเมตรข้ามหุบเขาแม่น้ำและท้องทะเลพระพุทธรูปแห่งเฮลโกไม่ได้มาเดียวดายในกรุสมบัติเดียวกันยังพบไม้เท้าพิธีกรรมบิชอปงาช้างจากไอร์แลนด์กระบวยทองแดงจากแอฟริกาเหนือที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาเหรียญจากอาหรับและแก้วแฟรงก์จากยุโรปตะวันตกสิ่งของที่รวมกันอยู่ที่เดียวนี้มาจาก4ทวีปที่แตกต่างกันสะท้อนให้เห็นว่าเกาะเฮลโกยุคนั้นไม่ต่างจากสนามบินนานาชาติแห่งโลกโบราณนักประวัติศาสตร์ตั้งทฤษฎีว่ารูปปั้นพุทธนี้ใช้เวลาเดินทางนานอาจถึง300ปีก่อนมาถึงสวีเดนจากอนุทวีปอินเดียผ่านเปอร์เซียเข้าสู่กรุงแบกแดดในยุครุ่งเรืองของอาณาจักรอับบาชิดและเดินทางตามเส้นทางแม่น้ำขึ้นเหนือสู่แผ่นดินสแกนดิเนเวียเพื่อสุดท้ายมาหยุดอยู่บนโต๊ะของช่างฝีมือไวกิ้งที่หลงไหลในความงามของงานหล่อสำริดชั้นสูงชิ้นนี้ 5. เรือรอสกิล6เรือไวกิ้งที่ยาวที่สุดในโลกในปี 1997 คนงานขุดดินได้พบซากไม้โบราณในโคลนก้นอ่าวที่รอสกิลประเทศเดนมาร์กนักโบราณคดีตระหนักได้เลยว่านี่คือการค้นพบยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โบราณคดีทางทะเลเรือรอสกิล6คือเรือรบไวกิ้งที่ยาวที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบยาว 37.4 เมตรสร้างราวปี 1025 ออกแบบสำหรับฝีพาย 78 คนกว้างเพียง 3.5 เมตรกินน้ำตื้น 1 เมตรเหมาะทั้งทะเลเปิดและบุกชายฝั่งนักวิชาการเชื่อว่าเรือลำนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือหลวงที่ใช้พิชิตและปกป้องอาณาจักรเป็นหนึ่งในยุทธวิธีที่ทำให้ชาวไวกิ้งน่าเกรงขามอย่างมากในอดีตแม้พบชิ้นส่วนเพียง 20% แต่ทีมอนุรักษ์ใช้เวลา 15 ปีประกอบบนโครงเหล็กเพื่อจัดแสดงที่ British Museum ผู้ชมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขนาดจริงทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปมันคือความยิ่งใหญ่ของวิศวกรรมที่บ่งชี้ถึงความสามารถในการขยายอำนาจทหารทางทะเลที่ทำให้กษัตริย์ไวกิ้งในอดีตเข้าครอบครองอาณาจักรได้ใหญ่กว่าบางประเทศในยุโรปในปัจจุบัน 6. สมบัติไวกิ้งที่สมบูรณ์ที่สุดชิ้นหนึ่งในปี 2007 นักธุรกิจวัยเกษียณและบุตรชายออกไปทำงานอดิเรกที่ชื่นชอบร่วมกันนั่นคือการเดินสำรวจทุ่งว่างเปล่าพร้อมกับเครื่องตรวจจับโลหะซึ่งนำไปสู่การขุดลึกลงไปราว 30 เซนติเมตรแล้วก็พบถ้วยเงินอายุ1,000 ปีพร้อมกับเหรียญและโลหะที่ระยิบระยับภายในถ้วยบรรจุเหรียญ617เหรียญสร้อยแขนงาช้างทองคำหายากและโลหะเงินกว่า65ชิ้นตัวถ้วยเองผลิตในฝรั่งเศสหรือเยอรมนีราวกลางคศวรรษที่ 9 ตกแต่งด้วยลายสิงโตและสัตว์นักล่าเดิมใช้ในพิธีกรรมโบสถ์ก่อนที่ไวกิ้งจะปล้นมาจากอารามหรือรับมาเป็นค่าไถ่โดยการนำถ้วยโบสถ์มาใช้เป็นกล่องเก็บสมบัติเป็นเรื่องปกติของไวกิ้งที่บุกปล้นอารามแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวสมบัติคือคำถามว่าใครเป็นคนฝังมันและทำไมถึงไม่กลับมาเอาด้วยเหรียญเหล่านี้มีจารึกว่าแอลเทลสแตนกษัตริย์แห่งชาวอังกฤษทั้งหมดซึ่งมีการใช้คำนี้หลังยึดเมืองยอร์กในปี 927 ทว่าเหรียญแทบไม่มีรอยใช้เลยหมายความว่าถูกฝังไม่นานหลังผลิตนักวิชาการจึงสรุปว่าสมบัติถูกฝังในช่วงปลายปีนั้นโดยผู้นำไวกิ้งที่กำลังหลบหนีความวุ่นวายทางการเมือง
รีบฝังทรัพย์สมบัติทั้งหมดเพื่อตั้งใจจะกลับมาเอาแต่ก็ไม่มีโอกาสนั้นอีกเลย 7. หลุมฝังศพหมู่ที่น่าสยดสยองจากยุคไวกิ้งในปี 2025 ที่ใกล้คูน้ำป้อมปราการยุคเหล็กโบราณบริเวณเคมบริดจ์เชอร์มีการขุดค้นพบหลุมขนาด 4x1 บรรจุโครงกระดูกสมบูรณ์4ร่างถูกฝังในท่าคว่ำหน้าลงบางคนถูกมัดข้อมือกองกะโหลกถูกแยกจากลำตัวกองกระดูกขาที่เรียงซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบรวมถึงชิ้นส่วนซี่โครงกระดูกเชิงกรานและกระดูกอื่นๆที่กระจัดกระจายทั้งหมดดูเหมือนเป็นร่างชายหนุ่มซึ่งการหาอายุด้วยคาร์บอน 14 ระบุว่าโครงกระดูกเหล่านี้มีอายุระหว่างคริสต์ศักราช 772 ถึง 891 ช่วงที่เคมบริดจ์เชอร์ยังเป็นเขตชายแดนระหว่างอาณาจักรแซกซอนและไวกิ้งบุคคลที่โดดเด่นที่สุดในหลุมนี้คือชายหนุ่มอายุ 17-24 ปีที่สูงถึง 196 เซนติเมตรนับว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของชายยุคนั้นเกือบ 30 เซนติเมตรที่กระโหลกศีรษะด้านซ้ายหลังมีรูรูปไข่ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 3 เซนติเมตรแสดงร่องรอยของการสมานตัวซึ่งหมายความว่าเขารอดชีวิตจากการเจาะกะโหลกนักวิชาการตั้งทฤษฎีว่าเขาอาจจะมีเนื้องอกในต่อมใต้สมองซึ่งทำให้ร่างกายเจริญเติบโตผิดปกติและการเจาะกะโหลกเพื่อระบายความดันนี้เองคือการรักษาที่ช่วยให้เขามีชีวิตอยู่ดร.ออสการ์ อัลโดเรตตั้งข้อสังเกตว่าที่ตั้งหลุมใกล้กับป้อมปราการเก่าสนับสนุนทฤษฎีว่าเป็นหลุมประหารสาธารณะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือที่ชุมนุมสำคัญมักถูกใช้เป็นพื้นที่ลงโทษในสังคมโบราณแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าพวกเขาเป็นชาวแซกซอนหรือไวกิ้งถูกประหารหรือสังหารในสมรภูมินี่คือปริศนาที่การวิเคราะห์ DNA และไอโซโทปกำลังไขคำตอบอยู่ 8. เยอร์มุนบูหมวกกันน็อกไวกิ้งชิ้นเดียวที่สมบูรณ์ในโลกในช่วงที่นอร์เวย์ยังอยู่ภายใต้การยึดครองของนาซีเยอรมันบุตรชายของเกษตรกรผู้หนึ่งได้ทำการขุดเนินดินเล็กๆบนที่ดินโดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังจะค้นพบของขวัญชิ้นสำคัญจากประวัติศาสตร์ทีมนักวรรณคดีจากมหาวิทยาลัยออสโลขุดพบเศษเหล็ก9ชิ้นที่เมื่อประกอบเข้าหากันกลายเป็นหมวกเหล็กทรงกลมรูปทรงไข่มีขอบวงโลหะรอบหน้าและศีรษะพร้อมที่ป้องกันดวงตาและจมูกในรูปแบบ Spectacle Guard ที่ดูคล้ายกับกรอบแว่นตาไม่มีเขาไม่มีขนนกแค่เหล็กเรียบๆที่ประกอบกันอย่างชาญฉลาดด้วยการย้ำหมุดกว่า30ตัวนี่คือเยอร์มุนบูหมวกเหล็กเพียงใบเดียวจากยุคไวกิ้งที่สมบูรณ์ที่สุดความสำคัญของเยอร์มุนบูไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวหมวกแต่อยู่ที่บริบทรอบข้างหลุมฝังศพที่บรรจุอาวุธเกือบครบชุดของนักรบชั้นสูงดาบขวานหอกลูกธนูรวมไปถึงเกราะโซ่ที่หากย้ำหมุดครบทุกวงจะหนักถึง 8-10 กิโลกรัมและอาจใช้เวลาทำนานกว่าครึ่งปีข้าวของทั้งหมดถูกทำลายอย่างตั้งใจก่อนฝังซึ่งเป็นธรรมเนียมของไวกิ้งที่ต้องทำลายอาวุธก่อนเพื่อให้มันเดินทางไปกับเจ้าของส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ